สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับตังในสังซ่านะคะวันนี้ตังก็จะมารีวิวของที่ได้มาจากเซเว่น EP.1 นะคะวันนี้ตังก็จะมามีอย่างนี้เลยช่วงใหม่นะคะเป็น EP.1 ช่วงใหม่อีกแล้วเดี๋ยวเราไปดูแล้วว่ามันเล่นยังไงมันก็จะเป็นอย่างนี้นะเห็นไหมอันนี้ก็สามารถเปิดได้เป็นหมากฝรั่งอยู่ข้างในนะคะกินไปแล้วนะคะตังแล้วเวลาเราอยากกินหมากฝรั่งเราก็เรื่องนี้ลงไว้ข้างหน้าแค่1 ครั้งนี่นะคะลูกอมก็เอามาแล้วก็เปิดฝารับกินนี่นะคะรสชาติก็ไม่แย่นะคะผมตังก็ฟูนิดนึงเนาะก็อร่อยนะคะนี่นะมีออยนะเห็นไหมออยนี่นะคะออยจากเซเว่นนะคะขยันแล้วก็หมุนอีกรสส้มนะคะเดี๋ยวเราไปดู EP.2 ตังจะรีวิวนี้นะคะเทสทีนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ